เราอยู่ข้างนอกเอาธงมาวางตรงนี้ไทยแลนด์เนี่ยพยายามมาแล้วแบบยึดครัวยึดครัวครัวไหนครัวนี้ครัวเนี้ยโอเคหน้าประตูขอโทษลูกแก๊สหมดโดนเย้โอ้ยเหนื่อยไหม เย้